ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงเราลองดูพระสูตรนี้ยาวนิดหนึ่งพระสูตรนี้พระศาสดาให้ภิกขุชื่อนันทกะหรือนันทโกเป็นผู้ไปแสดงธรรมให้กับภิกขุณีแต่ต้องฟังซ้ำ2 รอบรอบแรกยังไม่ได้ผลรอบ2พระเจ้าบอกไปแสดงอีกรอบหนึ่งกลับมาได้ผลดีมากนะอันนี้ดูเป็นยังไงนะจริงก็เป็นข้อธรรมที่แบบว่าเราได้ยินได้ฟังกันอยู่นี่แหละตาไม่เที่ยงหูไม่เที่ยงนะแต่ทีนี้เขาเริ่มแบบว่าตั้งใจฟังเริ่มใช้ใจฟังขึ้นแล้วก็พอตั้งใจฟังปุ๊บมันก็เลยได้ผลจากการฟังแล้วขณะตั้งใจฟังก็ยังต้องซ้ำถึง2 หนพอหนที่2ก็เลยได้มีการบรรลุธรรมกันเกิดขึ้นเราลองฟังดูนะพระสูตรนี้น่าจะยังไม่เคยเอามาบอกกันสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลพระมหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยภิกขุณีประมาณ500 รูปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคยังที่ประทับถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอยืนเรียบร้อยแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระผู้มีพระภาคจงทรงโอวาทสั่งสอนพวกภิกขุณีจงรับสั่งแสดงธรรมแก่พวกภิกขุณีเถิด ขอให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ก็สมัยนั้นแลภิกขุผู้เถระทั้งหลายย่อมโอวาทพวกภิกขุณีโดยเป็นเวรกันอีกสำนวนจะใช้คำว่าเป็นวาระนะถ้าให้ดูของอีกสำนักหนึ่ง767เนี่ยย่อมให้โอวาทภิกขุณีทั้งหลายโดยเวียนกันไปแล้วก็พระเจ้าถามอานนท์วันนี้วาระให้โอวาทภิกขุณีเวียนมาถึงใครหนอของอีกฉบับหนึ่งใช้คำว่าเป็นเวรกันเหมือนเข้าเวรอะไรอย่างเงี้ยแต่วาระก็ดูเรียบร้อยดี ก็สมัยนั้นแลภิกขุผู้เถระทั้งหลายย่อมโอวาทภิกขุณีโดยเป็นเวรกันแต่ท่านพระนันทกะไม่ปรารถนาจะโอวาทพวกภิกขุณีโดยเป็นเวรกันลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามท่านพระอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์วันนี้เวรโอวาทภิกขุณีโดยเป็นเวรกันของใครหนอแลหรือตรัสว่าอานนท์วันนี้วาระให้โอวาทภิกขุณีเวียนมาถึงใครหนอนี่ก็ดูจะเรียบร้อยดีพระอานนท์บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวาระให้โอวาทภิกขุณีทั้งหลายภิกขุทุกรูปกระทำแล้วโดยเวียนกันไปแต่ท่านพระนันทกะรูปนี้ไม่ปรารถนาจะให้โอวาทภิกขุณีทั้งหลายโดยเวียนกันไปก็สงฆ์เขาก็เสียสละทำกันแต่การให้โอวาทภิกขุณีต้องพรรษา20ขึ้นนะเนี่ยต้องมีเงื่อนไขแล้วก็ต้องเป็นเวลากลางวันนะเงื่อนไขเยอะเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปให้โอวาทภิกขุณีได้ ในผู้ที่มีคุณสมบัติครบเนี่ยแล้วก็เอามาเวียนกันนะเพื่อไปให้โอวาททีนี้พอภิกขุนันทกะนี่ไม่ได้เข้าร่วมเวรด้วยนะพระศาสดาก็เลยตรัสถึงพระนันทกะว่าดูก่อนนันทกะเธอจงโอวาทสั่งสอนพวกภิกขุณีดูก่อนพราหมณ์เธอจงกล่าวแสดงธรรมกถาแก่พวกภิกขุณีเถิดเรียกภิกขุนันทกะว่าพราหมณ์นี่มีนัยยะเพราะว่าปกติถ้าพระเจ้าเรียกภิกขุว่าพราหมณ์ก็คือเหมือนสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วก็จะมีตัวอย่างที่ภิกขุที่เป็นอรหันต์แล้วเนี่ย5-6 รูปเนี่ยเดินกันมาเป็นกลุ่มเนี่ยแล้วพระเจ้าก็จะบอกภิกขุทั้งหลายว่าให้พวกเธอทั้งหลายดูนั่นพวกพราหมณ์กำลังเดินมานะดังนั้นพราหมณ์ของพระศาสดาเนี่ยความหมายของพระองค์ก็คือผู้ที่สิ้นราคะโทสะโมหะแล้วนะถึงจะเรียกว่าพราหมณ์ดังนั้นความเป็นพราหมณ์ก็คือเหมือนก็ต่างคนต่างบัญญัตินะดังนั้นความเป็นพราหมณ์ที่แท้จริงคืออย่างไรพระศาสดาก็บัญญัติในส่วนของพระองค์เนี่ยผู้ที่ถึงซึ่งพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์ที่สุดของความบริสุทธิ์นั่นคือการต้องเข้าถึงความไม่ตายการจะเข้าถึงความไม่ตายก็ต้องสิ้นราคะสิ้นโทสะสิ้นโมหะท่านพระนันทกะทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าข้าพอพระเจ้าสั่งก็ไปนะเป็นผู้ว่าง่ายนะแล้วนุ่งสบงทรงบาทจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังพระนครสาวัตถีในเวลาเช้าครั้นกลับจากบิณฑบาตภายหลังเวลาอาหารแล้วเข้าไปยังวิหารราชการามแต่รูปเดียวภิกขุณีเหล่านั้นได้เห็นท่านพระนันทกะเดินมาแต่ไกลพากันแต่งตั้งอาสนะและตั้งน้ำสำหรับล้างเท้าไว้ท่านพระนันทกะนั่งบนอาสนะที่แต่งตั้งไว้แล้วจึงล้างเท้าแม้ภิกขุณีเหล่านั้นก็ถวายอภิวาทท่านภิกขุนันทกะแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอนั่งเรียบร้อยแล้วภิกขุนันทกะได้กล่าวดังนี้ว่าดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายจักต้องมีข้อสอบถามกันแลในข้อสอบถามนั้นน้องหญิงทั้งหลายรู้อยู่พึงตอบว่ารู้ไม่รู้อยู่ก็พึงตอบว่าไม่รู้หรือน้องหญิงรูปใดมีความเคลือบแคลงสงสัยน้องหญิงรูปนั้นพึงทวนถามข้าพเจ้าในเรื่องนั้นว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้อนี้เป็นอย่างไรข้อนี้มีเนื้อความอย่างไรภิกขุณีเหล่านั้นกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญพวกดิฉันย่อมพอใจยินดีต่อพระผู้เป็นเจ้านันทกะด้วยเหตุที่พระผู้เป็นเจ้านันทกะปวารณาแก่พวกดิฉันเช่นนี้ให้ถามได้ถ้ารู้ก็บอกว่ารู้ถ้าไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยงจักขุคือตาเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีบอกว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้านันทกะก็บอกก็สิ่งใดไม่เที่ยง
สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขภิกขุณีก็บอกว่าเป็นทุกข์พระเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราภิกขุณีตอบว่าไม่ควรเลยเจ้าข้าดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนโสตะเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีบอกว่าไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้าภิกขุนันตกะถามอีกว่าคานะเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีตอบว่าไม่เที่ยงพระเจ้าข้าชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้ากายกายะเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้าก็ไล่ไปตาหูจมูกลิ้นกายใจใจเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีทั้งหลายบอกว่าไม่เที่ยงเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่าภิกขุณีบอกว่าเป็นทุกข์เจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราอันนี้อะไรเอตังมะมะนะเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาในระบบของสังคตะไม่มีอะไรเป็นเอตังมะมะเลยคือเป็นชั่วคราวมีชั่วคราวหมดแล้วก็หายไปตัวตนตรงนั้นที่นั้นแบบนั้นก็จะหายไปภิกขุณีเพราะเมื่อก่อนภิกขุณีเขาบอกว่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยพวกดิฉันมิได้เห็นข้อนั้นด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงว่าอายตนะภายใน6ของเราเนี่ยไม่เที่ยงแม้เพราะเหตุนี้เจ้าข้านันทกะบอกว่าดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายถูกละอริยสาวกผู้เห็นเรื่องนี้ด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงย่อมมีความเห็นอย่างนี้แหละนี่แหละเขาจะมีความเห็นอย่างนี้แหละถ้าผู้นั้นเห็นด้วยปัญญาโดยชอบดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีบอกไม่เที่ยงเจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์เจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่าเอตังมะมะนั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเลยเจ้าข้าไล่ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ไล่อายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธัมมังดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเสียงเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้ากลิ่นเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้ารสเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้าโผฏฐัพพะเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้าธรรมารมณ์บาลีใช้คำว่าธัมมังเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีบอกไม่เที่ยงเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์เจ้าข้าก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเลยเจ้าข้านั่นเพราะเหตุใดภิกขุณีบอกว่าเพราะเมื่อก่อนพวกดิฉันมิได้เห็นข้อนั้นด้วยดีด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงว่าอายตนะภายนอก6ของเราไม่เที่ยงแม้เพราะเหตุนี้เจ้าข้า
ดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายถูกละอริยสาวกผู้เห็นเรื่องนี้ด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงย่อมมีความเห็นอย่างนี้แลน้องหญิงทั้งหลายพวกท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนจักขุวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าข้านี่ไล่มาถึงวิญญาณนะทีแรกอายตนะภายใน6แล้วก็ไล่ภายนอก6อันนี้2อันเนี่ยมันมากระทบกันเนี่ยมันต้องมีวิญญาณเข้ามาในช่องทางนั้นไม่งั้นการรู้แจ้งก็มีขึ้นมาไม่ได้พระองค์ก็ไล่ตั้งแต่วิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกายแล้วก็วิญญาณทางใจ6ช่องทางแล้วไปจนถึงมโนวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยงภิกขุณีก็บอกไม่เที่ยงเจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเป็นทุกข์เจ้าข้าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาควรหรือที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรานั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราไม่ควรเลยเจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุใดภิกขุณีตอบว่าเพราะเมื่อก่อนพวกดิฉันไม่ได้เห็นข้อนั้นด้วยดีด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงว่าวิญญาณ6ของเราเนี่ยไม่เที่ยงแม้เพราะเหตุนี้เจ้าข้าดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายถูกละอริยสาวกผู้เห็นเรื่องนี้ด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงย่อมมีความเห็นอย่างนี้แลดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันไฟกำลังติดอยู่เนี่ยประทีปน้ำมันติดไฟอยู่มีน้ำมันก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไส้น้ำมันก็ไม่เที่ยงเปลวไฟก็ไม่เที่ยงแสงสว่างอันเกิดจากเปลวไฟก็ไม่เที่ยงเปรียบหลายอย่างเลยอันนี้เป็นคำสาวกก็จริงแต่พระพุทธเจ้าให้ไปแสดงธรรมเนี่ยเท่ากับพระพุทธเจ้ารับรองตัวเป็นทั้งตัวแล้วว่าต้องได้แน่นอนแล้วยิ่งไปแสดงธรรมกับภิกขุณีเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะระมัดระวังนิดหนึ่งนะดังนั้นจึงต้องตั้งคุณสมบัติผู้ที่จะแสดงธรรมกับภิกขุณีเนี่ยไว้เยอะแยะเลยหนึ่งในคุณสมบัติอันนั้นก็คือต้องมีพรรษา20ขึ้นนะต้องบวชมา20ปีโอ้โหนะถือว่านานกว่าจะได้อบรมภิกขุณีได้เนี่ยนะ10กว่ายังไม่ได้เลยอ่ะเถระยังไม่ให้เลยนะแล้วก็ต้องสมมุติก็คือสงฆ์อนุญาตให้เป็นผู้ที่ถ่ายทอดบอกสอนได้แล้วสังเกตตรงเนี่ยอุปมาเนี่ยเขาแยกดีนะแยกเป็นส่วนดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าประทีปน้ำมันที่กำลังติดไฟอยู่โน้นมีน้ำมันก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไส้น้ำมันนะก็ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาตัวเปลวไฟก็ไม่เที่ยงแต่ทีนี้ถ้าผู้ใดไปกล่าวว่าแต่ว่าแสงสว่างของประทีปนั้นแลเที่ยงยั่งยืนเป็นไปติดต่อไม่มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาผู้ที่กล่าวนั้นชื่อว่าพึงกล่าวชอบหรือหนอไม่มีทางเลยใช่ไหมตะเกียงนะมีน้ำมันมีไส้นะไอตัวตะเกียงก็พังได้ไส้ก็หมดไปได้น้ำมันก็หมดไปได้เนี่ยเปลวไฟมันก็เกิดจากพวกไส้พวกอะไรอย่างนี้ทั้งหมดใช่ไหมมันก็หมดไปได้ใช่ไหมแล้วแสงสว่างอันเกิดจากเปลวไฟอ่ะใช่ไหม
ทีนี้ก็มาดูว่าไอ้แสงสว่างที่เกิดจากเปลวไฟเนี่ยเป็นของเที่ยงมันจะเที่ยงไหม เพราะมันอาศัยกันเกิดขึ้นจริงไหมแสงสว่างก็เกิดเพราะเปลวไฟใช่ไหมเปลวไฟก็มาจากไส้ใช่ไหมไส้ก็ดูดน้ำมันขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยน้ำมันก็ต้องถูกเติมเป็นระยะถ้าไม่มีน้ำมันเติมเข้าไปก็หมดอีกนะดังนั้นแสงสว่างเนี่ยมันจะเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนได้ไหมไม่ได้เลยภิกขุณีก็เลยบอกว่าหาไม่ได้เจ้าข้าข้อนั้นเพราะเหตุใดภิกขุณีบอกว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเพราะประทีปน้ำมันที่กำลังติดไฟอยู่โน้นมีน้ำมันก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาไส้ก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเปลวไฟก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาแสงสว่างของประทีปนั้นก็ต้องไม่เที่ยงมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเช่นกันน้องหญิงทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแลบุคคลใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าอายตนะภายในหกของเราไม่เที่ยงแต่เราอาศัยอายตนะภายในเสวยเวทนาใดเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามมิใช่ทุกข์มิใช่สุขก็ตามเวทนานั้นเที่ยงยั่งยืนเป็นไปติดต่อไม่มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาบุคคลผู้กล่าวอย่างนั้นชื่อว่ากล่าวชอบหรือหนอแลก็เป็นไปไม่ได้เลยข้อนั้นเพราะเหตุใดข้าแต่ท่านผู้เจริญเพราะเวทนาที่เกิดแต่อายตนะภายในนั้นอาศัยปัจจัยที่เกิดแต่อายตนะภายในนั้นแล้วจึงเกิดขึ้นได้เพราะปัจจัยที่เกิดแต่อายตนะภายในนั้นดับเวทนาที่เกิดแต่อายตนะภายในนั้นจึงดับไปน้องหญิงทั้งหลายถูกละอริยสาวกผู้เห็นเรื่องนี้ด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงย่อมมีความเห็นอย่างนี้แลจากนั้นก็ยกอีกอุปมาหนึ่งน้องหญิงทั้งหลายเปรียบเหมือนต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่มีรากก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดารากก็ไม่เที่ยงท่านบอกลำต้นก็ไม่เที่ยงลำต้นต่อจากรากขึ้นมาแปรปรวนไปเป็นธรรมดากิ่งและใบก็ไม่เที่ยงตัวต้นไม้ไม่เที่ยงกิ่งและใบไม่เที่ยงแล้วท่านมาเทียบกับอะไรเงาของต้นไม้ดังนั้นเงาของต้นไม้เป็นของเที่ยงไหมเที่ยงไม่ได้เลยเงาก็ไม่เที่ยงมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาน้องหญิงทั้งหลายผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่าต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่โน้นมีรากก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาลำต้นก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดากิ่งและใบแปรปรวนเงาของต้นไม้นั่นแลเที่ยงยั่งยืนเป็นไปติดต่อไม่มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเป็นได้ไหมเงาของต้นไม้ภิกขุณีก็ตอบปฏิเสธภิกขุณีบอกว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่โน้นมีรากก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาลำต้นก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปกิ่งและใบแปรปรวนเงาต้นไม้ก็ต้องไม่เที่ยงแปรปรวนเช่นกันนะ
ทีนี้ก็ไล่อายตนะต่างๆไปเรื่อยๆทีนี้ก็มาถึงอีกหนึ่งอุปมาเปรียบเหมือนคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ฉลาดฆ่าโคแล้วใช้มีดแล่โคอันคมชำแหละโคแยกส่วนเนื้อข้างในแยกส่วนหนังข้างนอกเอาไว้ส่วนเนื้อในนั้นส่วนใดเป็นเนื้อล่ำในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างก็ใช้มีดแล่โคอันคมเถือแลขวานส่วนนั้นๆแยกส่วนเนื้อข้างในแยกส่วนหนังข้างนอกไว้ในส่วนเนื้อนั้นส่วนใดเป็นเนื้อคงจะเป็นเนื้อก้อนๆนะเนาะระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างก็ใช้มีดแล่โคอันคมเถือแลขวานส่วนนั้นๆครั้นแล้วคลี่ส่วนหนังข้างนอกออกเอามาปิดโคไว้เหมือนกันแล่ทิ้งไว้แล้วก็ไอ้ส่วนหนังก็เอามาหุ้มปิดไว้เฉยๆนะแล้วกล่าวอย่างนี้ว่าโคตัวนี้ประกอบด้วยหนังผืนนี้เหมือนอย่างเดิมนั่นเองน้องหญิงทั้งหลายคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้กล่าวนั้นชื่อว่ากล่าวชอบหรือเปล่านะภิกขุณีก็บอกว่าหาไม่ได้เจ้าข้ากล่าวไม่ถูกต้องแน่นอนท่านบอกข้าแต่ท่านผู้เจริญเพราะคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ฉลาดโน้นฆ่าโคแล้วใช้มีดแล่โคอันคมชำแหละโคแยกส่วนเนื้อข้างในแยกส่วนหนังไว้ข้างนอกในส่วนนั้นส่วนใดเป็นเนื้อในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างก็ใช้มีดแล่โคอันคมเถือแล่คว้านส่วนนั้นๆครั้นแล้วคลี่ส่วนหนังข้างนอกออกเอาปิดโคนั้นไว้แม้เขาจะกล่าวอย่างนี้ว่าโคตัวนี้ประกอบด้วยหนังผืนนี้เหมือนอย่างเดิมนั่นเองก็จริงนะถึงกระนั้นแลโคนั้นก็แยกกันแล้วจากหนังผืนนั้นน้องหญิงทั้งหลายเราเปรียบอุปมานี้เพื่อให้เข้าใจชัดนะเนื้อความเรื่องอะไรในความอุปมานั้นมีดังนี้นะน้องหญิงทั้งหลายข้อว่าส่วนเนื้อข้างในนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายใน6ส่วนหนังข้างนอกนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายนอก6เนื้อในระหว่างเอ็นในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างนั้นเป็นชื่อของนันทิราคะเครื่องผูกมีดแล่โคอันคมนั้นเป็นชื่อของปัญญาอันประเสริฐการเห็นเกิดดับนั่นเองซึ่งใช้เถือแล่คว้านกิเลสในระหว่างสังโยชน์ในระหว่างเครื่องผูกในระหว่างได้ท่านนันทกะบ่อยว่าดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายโพชฌงค์ที่ภิกขุเจริญแล้วทำให้มากแล้วเป็นเหตุย่อมเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันนี้ท่านก็บอกเรื่องของ7อย่างทำ7อย่างนี้ก็คือตัวโพชฌงค์7ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ย่อมเจริญธรรมวิจยะย่อมเจริญวิริยะย่อมเจริญปิติย่อมเจริญปัสสธิย่อมเจริญสมาธิย่อมเจริญอุเบกขาอนาศัยวิเวกวิราคะนิโรธน้อมไปเพื่อโวฏสักขะคือความปลดปล่อยหรือปล่อยลงหรือวางลง น้องหญิงทั้งหลายเหล่านี้แลโพชฌงค์7ที่ภิกขุเจริญทำให้มากแล้วเป็นเหตุย่อมเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ครั้งนั้นภิกขุนันทกะ
กล่าวสอนภิกขุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนี้แล้วจึงส่งไปด้วยคำว่าน้องหญิงทั้งหลายพวกท่านจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้วลำดับนั้นภิกขุณีเหล่านั้นยินดีอนุโมทนาภาสิทธิ์ของภิกขุนันทกะแล้วลุกจากอาสนะอภิวาทท่านภิกขุนันทกะกระทำประทักษิณเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคอย่างที่ประทับถวายอภิวาทยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอยืนเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าภิกขุณีทั้งหลายพวกเธอจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้วพระเจ้าไล่ให้ไปต่ออีกให้กลับไปก็เหมือนว่าได้โอวาทจากภิกขุนันทกะแล้วเนาะก็พระเจ้าก็มองว่าพอแล้วล่ะก็กลับไปเถอะนะแต่ปกติมามักจะมาถามเนาะว่าที่ให้โอวาทอย่างเงี้ยโอเคไหมอย่างเงี้ยแต่นี้พระเจ้าผลักออกไปก่อนภิกขุณีเหล่านั้นก็ทำสามีจิกรรมแล้วก็หลีกไปครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเมื่อภิกขุณีเหล่านั้นหลีกไปแล้วไม่นานได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายในทุกวันอุโบสถ14ค่ำนั้น14ค่ำนะชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่าดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอ14ค่ำมันใช่15ไหมแต่เวลาเรามองด้วยตาเนี่ยมันก็แยกไม่ค่อยออกเนาะดังนั้นเวลามองด้วยตาก็เห็นจันทร์เต็มดวงใช่ไหมแต่แท้จริงดวงจันทร์ก็ยังพร่องอยู่ทีเดียวพระเจ้าบอกโอ้อันนี้มันก็ยังพร่องเนี่ยมันยังไม่เต็มพอดีฉันใดภิกขุทั้งหลายภิกขุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของนันทกะภิกขุเนี่ยทั้งที่ยังไม่มีความดำริบริบูรณ์เลยแต่ที่ชื่นชมไปเนี่ยก็เจ้าตัวยังไม่ได้อะไรหรอกนะยังไม่บริบูรณ์ฉะนั้นเหมือนกันแลลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับท่านนันทกะว่าดูก่อนนันทกะถ้าเช่นนั้นวันพรุ่งนี้เธอก็พึงกล่าวสอนภิกขุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนั้นเหมือนกันภิกขุนันทกะทูลรับพระผู้มีพระภาคว่าชอบแล้วพระพุทธเจ้าข้านันทกะก็โอเคนะไปแสดงธรรมอีกรอบหนึ่งพอราตรีนั้นล่วงไปถึงเวลาเช้าก็ไปบิณฑบาตเสร็จกลับมาภายหลังเวลาอาหารก็เข้าไปที่วิหารราชการามรูปเดียวภิกขุณีเหล่านั้นได้เห็นภิกขุนันทกะมาแต่ไกลก็ตั้งอาสนะและน้ำล้างเท้าไว้ภิกขุณีเหล่านั้นก็อภิวาทท่านภิกขุนันทกะแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอนั่งเรียบร้อยแล้วท่านภิกขุนันทกะได้กล่าวดังนี้ว่าดูก่อนน้องหญิงทั้งหลายจักต้องมีข้อสอบถามกันแลในข้อสอบถามนั้นน้องหญิงทั้งหลายรู้อยู่พึงตอบว่ารู้ไม่รู้อยู่ก็พึงตอบว่าไม่รู้น้องหญิงรูปใดมีความเคลือบแคลงสงสัยน้องหญิงรูปนั้นพึงทูลถามข้าพเจ้าในเรื่องนั้นว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญข้อนี้เป็นอย่างไรข้อนี้มีความหมายอย่างไรเถิดภิกขุณีเขาก็พอใจยินดีต่อภิกขุนันทกะที่ได้ภาวนาหรือเหมือนอนุญาตให้ถามได้แล้วภิกขุนันทกะก็ให้ข้อธรรมเดิมตามที่พระเจ้าตรัสบอกว่าไปแสดงธรรมเหมือนเดิมอีกรอบนึงนะก็พอวันรุ่งขึ้นก็กลับไปแสดงธรรมอย่างเดิมอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมนะก็เริ่มจากว่า
อายตนะภายในทั้งหมดเนี่ยเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะไล่จากจักขุไปเลยจักขุเที่ยงไม่เที่ยงแล้วก็ไล่ไปจนถึงเนตังมะมะน่ะแต่ไม่ได้ใช้เนตังมะมะใช้มุมของเอตังมะมะแล้วก็เป็นเหมือนประโยคปฏิเสธเพราะว่าเอตังมะมะเนี่ยก็คือนั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราแต่เขาก็ภิกขุนันทกะก็จะบอกว่าควรไหมที่จะเห็นแบบนั้นควรไหมที่ในเมื่อพอมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเนี่ยควรไหมที่จะเห็นว่านั่นของเรานั่นเป็นเราก็ไม่ควรอันเนี้ยจะไม่ได้พูดเนตังมะมะพูดเอตังมะมะแต่บอกว่าไอ้ที่คิดว่าเอตังมะมะเนี่ยควรไหมไม่ควรไล่จมูกลิ้นกายใจจากนั้นก็ไล่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์หรือธรรมังจากนั้นก็ไล่เรื่องของวิญญาณจักขุวิญญาณโสตวิญญาณไล่วิญญาณทางช่องอายตนะทุกช่องพอไล่เสร็จก็อุปมาอุปมาประทีปน้ำมันเหมือนเดิมแยกเปลวไฟแยกแสงสว่างแยกตะเกียงแยกไส้แยกน้ำมันเป็นส่วนแล้วก็มาบอกว่าแสงสว่างที่ได้จากเปลวไฟเนี่ยมันเที่ยงแท้ยั่งยืนไหมเนี่ยจากนั้นก็อุปมาต้นไม้ใหญ่มีแก่นตั้งอยู่รากก็ไม่เที่ยงลำต้นก็ไม่เที่ยงกิ่งใบก็ไม่เที่ยงเงาก็ไม่เที่ยงดังนั้นถ้าเห็นว่าทุกส่วนไม่เที่ยงแต่ไปเห็นว่าเงาของต้นไม้เนี่ยเที่ยงคนที่พูดอย่างเงี้ยพึงกล่าวโดยชอบหรือเปล่าเลยมานึกถึงตรงนี้มานึกถึงเนี่ยที่เขาคิดว่าวิญญาณเป็นของเที่ยงว่าวิญญาณเที่ยงแท้แน่นอนไม่แปรผันมันจะเที่ยงได้ยังไงเนาะมันเกิดจากองค์ประกอบวิญญาณใช่ไหมรัศมีของแสงมันเกิดจากสุริเยลำแสงพุ่งมาแล้วก็กระทบกับฉากไอตัวฉากก็ไม่เที่ยงไอตัวสุริเยก็ไม่เที่ยงกระทบกันปุ๊บเกิดรัศมีแล้วบอกรัศมีเนี่ยเป็นของเที่ยงมันก็เป็นไปไม่ได้จากนั้นก็อุปมาคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ฉลาดที่จะฆ่าโคใช้มีดแล่อันคมชำแหละโคแยกส่วนเนื้อในหนังไว้ข้างนอกแล้วก็เนื้อในก็หั่นเป็นส่วนไปหมดพวกเอ็นพวกเนื้อควานไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาหนังคลุมเอาไว้แล้วบอกว่าโคตัวเนี้ยประกอบด้วยหนังผืนนี้เหมือนอย่างเดิมมันไม่เหมือนเดิมแล้วเสร็จแล้วเขาภิกขุนันทกะก็บอกเรื่องโพชฌงค์ 7ว่าโพชฌงค์ 7ที่ภิกขุเจริญแล้วทำให้มากแล้วเป็นเหตุเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปแล้วก็ไล่โพชฌงค์ทั้ง7แต่ละข้อทีนี้พอตอนสุดท้ายก็เหมือนเดิมภิกขุนันทกะกล่าวสอนภิกขุณีเหล่านั้นด้วยว่านี้แล้วจึงส่งไปด้วยคำว่าน้องหญิงทั้งหลายพวกท่านจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้วภิกขุณีก็ยินดีอนุโมทนาภาสิทธิ์ของท่าน
ภิกขุนันทกะแล้วก็ลุกจากอาสนะกระทำประทักษิณแล้วก็จากไปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาทยืนหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งพอยืนเรียบร้อยพระผู้มีพระภาคได้ตรัสดังนี้ว่าภิกขุณีทั้งหลายพวกเธอจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้วก็ให้ภิกขุณีกลับไปอีกจากนั้นภิกขุณีก็ถวายพิวาทแล้วก็กระทำประทักษิณหลีกไปพอภิกขุณีกลับไปหมดก็ได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายในทุกวันอุโบสถ15ค่ำนั้นเปลี่ยนจาก14ค่ำไปพูดว่า15ค่ำละชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลงหรือสงสัยว่าดวงจันทร์พร่องหรือเต็มหนอ15ค่ำเรามองดวงจันทร์ไปก็ดูมันเต็มดีเนาะเราไม่ได้รู้สึกว่ามันพร่องมันอะไรอะเนาะ14ค่ำก็เหมือนกันมองไปมันก็เต็มดวงดินะแต่แท้จริงนะแต่แท้ที่จริงดวงจันทร์ก็เต็มแล้วทีเดียวฉันใดครั้งแรกเนี่ยพระเจ้าบอกดวงจันทร์ยังพร่องนะครั้งนี้บอกดวงจันทร์เต็มภิกขุทั้งหลายภิกขุณีเหล่านั้นย่อมเป็นผู้ชื่นชมธรรมเทศนาของภิกขุนันทกะเนี่ยทั้งที่มีความดำริบริบูรณ์แล้วฉะนั้นเหมือนกันแหละดังนั้นถ้ากับว่าพระศาสดาบอกอันเนี้ยดำริบริบูรณ์ละภิกขุณีเหล่านั้นเนี่ยนะตอนนี้พูดอย่างนี้ก็ยังแล้วตกลงเขาได้เป็นอะไรเนาะนะสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะพระเจ้าก็พูดต่ออีกภิกขุทั้งหลายบรรดาภิกขุณีทั้ง500รูปนั้นรูปสุดท้ายยังเป็นถึงโสดาบันแย่สุดเลยนะโสดาบันรูปสุดท้ายมีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาแน่นอนที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้าแสดงว่าในนั้นต้องมีถึงอรหันต์แน่เลยนะนี่ใน500เนี่ยนะพระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้วภิกขุเหล่านั้นก็ต่างชื่นชมยินดีในภาษิตของพระผู้มีพระภาคนะใน500นั้นแย่ที่สุดเป็นโสดาบันก็เท่ากับ500ทั้งหมดได้ความเป็นอริยบุคคลทั้งหมดเลยก็เลยมองว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากว่าให้ฟังซ้ำนะฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งแสดงธรรมครั้งแรกก็ยังคงจะได้ระดับหนึ่งพอครั้งที่2ไปนี่นะก็เทศเหมือนเดิมนะแต่ได้ความเข้าใจที่ลึกขึ้นดังนั้นในคำสอนเดียวกันเนี่ยคนที่ฟังก็เก็บไม่หมดนะเก็บได้ไม่เท่ากันเก็บไม่หมดแล้วก็การฟังซ้ำก็มีประโยชน์นะก็ได้เห็นหลายแง่หลายมุมอันนี้ก็เป็นพระสูตรเกี่ยวกับการแสดงธรรมของสาวกซึ่งถ้าเราดูเนี่ยภิกขุนันทกะแสดงธรรมเนี่ยเป็นสุกตวินิโยเลยคือก๊อปปี้ผู้เจ้าไปเลยนะจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยงนะเนี่ยก็ไล่อายตนะภายใน6ภายนอก6นะวิญญาณ6แล้วก็อุปมาเข้าเฝ้าพระศาสดาทั้ง2ครั้งผู้เจ้าก็ไม่เทศซ้ำด้วยมาถึงก็กลับไปได้ละมาครั้งที่2ก็กลับไปได้ละ
แต่ครั้งที่สองเนี่ยพระเจ้าก็คงตรวจดูทั้ง500หมดแล้วแหละใช่ไหมในบริบทพระสูตรตรงนี้ถัดมาอีกพระสูตรหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของราหุลแล้วก็พระศาสดาเนี่ยตรัสสอนเหมือนกันแล้วก็มันมีว่าเทวดาหลายพันตนเนี่ยได้เกิดดวงตาเห็นธรรมแต่มันเป็นบริบทที่เขาเขียนขึ้นเองไงไม่ได้อยู่ในคำตรัสของพระศาสดาเพราะเทวดาเขาตามมาฟังธรรมบ้างแต่ก็ไม่ได้มีที่พระเจ้ายืนยันด้วยพระองค์เองมีแต่ว่าเป็นความสรุปนะฝากพระสูตรยาวๆไว้แค่นี้นะ เดี๋ยวคราวหน้าจะเปรียบเทียบเรื่องอัตตากับอนัตตาให้มีพระสูตรที่พระเจ้าตรัสเปรียบเอาไว้ถ้าไม่เรียกเป็นอัตตาแล้วจะเรียกเป็นอนัตตามันจะต้องมีเหตุปัจจัยอะไรอย่างเงี้ยพระสูตรนี้ก็ชัดดีดังนั้นก็เดี๋ยวฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงตรัสไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด อนุโมทนาสาธุ